ถ้าแมวของคุณอยู่ใกล้คุณได้แต่ยังไม่ยอมให้จับเดินผ่านคุณบ่อยๆแต่ไม่ยอมขึ้นปักหรือถอยออกทุกครั้งที่คุณเอื้อมมือไปหาอย่าเพิ่งแปลว่าเขาไม่รักคุณนะคะบางทีเขาอาจรักคุณแล้วแต่ร่างกายของเขายังไม่กล้าวางใจทั้งหมดและถ้าเรารีบเกินไปยื่นมือเร็วเกินไปหรือพยายามเอาชนะใจเขาให้ได้ทันทีเราอาจทำให้แมวที่กำลังเริ่มไว้ใจถอยกลับไปไกลกว่าเดิมโดยไม่รู้ตัววันนี้เราจะมาดู7สัญญาณเล็กๆที่บอกว่าแมวอาจรักคุณแล้วแต่ยังต้องการเวลาเพื่อรู้สึกปลอดภัยจริงๆพร้อมวิธีที่คุณควรทำให้เขาค่อยๆกล้าเข้ามาหาคุณมากขึ้นโดยไม่รู้สึกว่าถูกเร่งนะคะข้อแรกเขาอยู่ห้องเดียวกับคุณแต่ยังไม่ยอมให้จับลองนึกภาพวอฟเฟิลนอนอยู่ไม่ไกลจากเราหูขยับนิดๆตามองตามแต่พอเราขยับมือเข้าไปใกล้เขากลับถอยออกครึ่งก้าวในมุมของเรามันอาจรู้สึกเหมือนเขายังไม่เปิดใจแต่สำหรับแมวบางตัวแค่การเลือกอยู่ในห้องเดียวกับคุณก็คือก้าวที่ใหญ่มากแล้วค่ะสิ่งที่ควรทำคืออย่ารีบเดินเข้าไปหาเขาทันทีให้นั่งอยู่ในพื้นที่เดียวกันอย่างสงบพูดกับเขาเบาๆหรือทำกิจกรรมของคุณไปตามปกติให้เขาเห็นว่าการอยู่ใกล้คุณไม่ได้แปลว่าจะต้องถูกจับหรือถูกอุ้มทันทีข้อ 2. เขาถอยออกไปเวลาเราเอื้อมมือหานี่เป็นจุดที่คนเลี้ยงแมวหลายคนเสียใจเพราะเราแค่อยากลูบอยากบอกว่าเรารักเขาแต่สำหรับแมวมือที่ยื่นเข้าไปเร็วเกินไปหรือการก้มตัวเข้าใกล้เกินไปอาจทำให้ร่างกายของเขาบอกว่าต้องถอยก่อนวิธีที่ดีกว่าคือยื่นมือช้าๆหยุดมือไว้ก่อนถึงตัวเขาให้เขาเป็นฝ่ายดมหรือเดินเข้ามาหาเองถ้าเขาถอยให้หยุดทันทีไม่ตามไม่คว้าไม่ทำเสียงผิดหวังใส่เขาเพราะทุกครั้งที่เขาถอยแล้วคุณเคารพระยะของเขาเขาจะค่อยๆเรียนรู้ว่าคนคนนี้ไม่ทำให้ฉันต้องกลัวข้อ 3. เขาเดินเฉียดคุณแต่ยังไม่ขึ้นตักบางครั้งแมวเดินมาใกล้มากเหมือนจะมาหาแต่พอเราดีใจเขากลับเดินผ่านไปเฉยๆในใจเราอาจคิดว่าอ้าวแล้วมาทำให้ดีใจทำไมแต่สำหรับแมวที่ยังไม่มั่นใจการเดินเฉียดคือการทดสอบความปลอดภัยเหมือนเขากำลังถามว่าถ้าฉันเข้าใกล้คนนี้เขาจะคว้าฉันไว้ไหมหรือจะปล่อยให้ฉันยังเป็นอิสระถ้าแมวเดินเฉียดคุณอย่าขยับเร็วอย่ารีบยื่นมือจับแค่พูดเบาๆว่าเก่งมากนะถ้าวันหนึ่งเขาเดินผ่านแล้วไม่ถูกจับอีกวันเขาอาจกล้าเดินช้าลงและวันหนึ่งเขาอาจหยุดอยู่ข้างคุณเองข้อ 4. เขามองคุณบ่อยแต่พอคุณมองกลับนานๆเขากลับหลบตาแมวบางตัวไม่ได้อ้อนด้วยการเข้ามาถูตัวแต่เขาอาจแอบมองคุณอยู่บ่อยๆคุณลุกไปไหนเขาเหลือบมองคุณเดินผ่านเขาหันตามคุณนั่งเงียบๆเขาก็แอบดูอยู่จากมุมหนึ่งนี่อาจเป็นสัญญาณว่าเขาใส่ใจคุณมากกว่าที่คุณคิดแต่ถ้าคุณจ้องเขากลับนานเกินไปเขาอาจรู้สึกกดดันเพราะในภาษาแมวการจ้องตรงๆนานๆอาจดูเหมือนการคุกคามสิ่งที่ควรทำคือมองเขาเบาๆกระพริบตาช้าๆแล้วหันสายตาออกเล็กน้อยและถ้าวอฟเฟิลกระพริบตากลับมาเบาๆแม้แค่ครั้งเดียวนั่นคือโมเมนต์เล็กๆที่ควรจำไว้เลยค่ะข้อ 5. เขารับของจากคุณแต่ยังไม่ยอมสนิทมากกว่านั้นบางบ้านแมวยอมกินขนมจากมือยอมเดินมารออาหารยอมมานั่งใกล้ตอนมีของที่ชอบแต่พอกินเสร็จเขาก็กลับไปเว้นระยะเหมือนเดิมจนเราอดคิดไม่ได้ว่าเขารักเราหรือรักขนมกันแน่แต่การยอมเข้ามารับของจากมือก็อาจเป็นการเปิดใจระดับหนึ่งแล้วค่ะเวลาป้อนขนมหรืออาหารอย่าใช้ของกินหลอกให้เขาเข้ามาใกล้แล้วรีบจับตัวเขาทันทีให้ของกินเป็นประสบการณ์ดีๆที่จบอย่างปลอดภัยเขาเข้ามาเขาได้กินแล้วเขายังมีสิทธิ์เดินออกไปได้ประสบการณ์เล็กๆแบบนี้ถ้าเกิดซ้ำอย่างสม่ำเสมอจะค่อยๆสร้างความไว้ใจที่มั่นคงกว่าข้อ 6. เขาอาจรักคุณแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าจะรักแบบไม่ระวังตัวยังไงแมวบางตัวไม่ได้เย็นชาไม่ได้หยิ่งและไม่ได้ตั้งใจทำให้เราน้อยใจเขาแค่เป็นแมวที่เคยชินกับการต้องระวังตัวบางตัวขี้กลัวตั้งแต่เล็กบางตัวเคยเจอเสียงดังเคยถูกจับผิดจังหวะหรือเคยถูกอุ้มโดยไม่ทันตั้งตัวพอเขาไม่อยู่กับเรา
ต่อให้เราดีกับเขามากแค่ไหนร่างกายของเขาอาจยังใช้เวลามากกว่าหัวใจถ้าคุณมีแมวแบบนี้อย่าเพิ่งรู้สึกว่าคุณล้มเหลวนะคะสิ่งที่ควรทำคือทำกิจวัตรให้คงที่พูดกับเขาด้วยน้ำเสียงเดิมไม่ไล่ต้อนไม่ทำโทษเวลาที่เขาถอยและให้เขารู้ว่าบ้านนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของเขาข้อ 7 วันที่เขาเข้าหาคุณเองอาจเป็นวันที่เขารวบรวมความกล้ามานานมากสำหรับเราการที่แมวเดินมานั่งใกล้ๆอาจดูเป็นเรื่องเล็กแต่สำหรับแมวที่เคยเว้นระยะมันอาจเป็นความกล้าทั้งหมดที่เขามีในวันนั้นวันที่เขาเดินมาดมมือวันที่เขานอนหันหลังให้คุณวันที่เขาขึ้นมานั่งข้างๆแต่ยังไม่ให้จับหรือวันที่เขากระพริบตาช้าๆกลับมาอย่ามองว่าเล็กเกินไปนะคะเพราะสำหรับเขานี่อาจเป็นคำสารภาพเงียบๆว่าฉันเริ่มเชื่อใจคุณแล้วนะเมื่อวันนั้นมาถึงอย่าฉลองด้วยการคว้าเขามากอดทันทีให้ฉลองด้วยความนิ่งความอ่อนโยนและการปล่อยให้เขารู้ว่าเขาเลือกเข้ามาได้และเขาก็ยังเลือกถอยออกไปได้เหมือนกันยิ่งเขารู้ว่าเขามีทางเลือกเขาจะยิ่งกล้าเลือกคุณบ่อยขึ้นดังนั้นถ้าแมวของคุณยังเว้นระยะกับคุณลองมองสัญญาณเล็กๆเหล่านี้อีกครั้งเขาอยู่ห้องเดียวกับคุณไหมเขาถอยแต่ยังไม่หนีไปไกลใช่ไหมเขาเดินเฉียดคุณบ้างไหมเขาแอบมองคุณอยู่หรือเปล่าเขายอมรับของจากมือคุณไหมและเขาค่อยๆกลับมาใกล้ขึ้นทีละนิดไหมถ้ามีแม้เพียงบางข้อบางทีแมวของคุณอาจกำลังเดินมาหาคุณอยู่แล้วในจังหวะที่ช้ากว่าที่เราหวังแต่ปลอดภัยกว่าสำหรับหัวใจของเขาความรักของแมวบางตัวไม่ได้เริ่มจากการกระโดดขึ้นตักแต่มันเริ่มจากการที่เขายังอยู่ใกล้ๆทั้งที่เขายังกลัวอยู่แล้ววันหนึ่งเมื่อเขารู้สึกปลอดภัยพอเขาอาจเป็นฝ่ายเดินเข้ามาหาคุณเองไม่ใช่เพราะคุณบังคับให้เขารักแต่เพราะคุณทำให้เขารู้ว่าความรักของคุณไม่ได้น่ากลัวถ้าคลิปนี้ทำให้คุณนึกถึงแมวที่บ้านลองสังเกตเขาอย่างอ่อนโยนในวันนี้นะคะและถ้าแมวของคุณเคยเว้นระยะแต่ตอนนี้เริ่มไว้ใจมากขึ้นแล้วลองเล่าไว้ในคอมเมนต์นะคะเพราะเรื่องเล็กๆของแมวหนึ่งตัวอาจเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังรอใจแมวอีกหลายคนได้ค่ะถ้าคุณอยากเข้าใจภาษารักของแมวให้ลึกขึ้นอีกนิดฝากกดติดตามวัฟเฟิลไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้าที่เราจะค่อยๆแปลหัวใจของแมวไปด้วยกันค่ะ